I don't know about you. I've been way too in my head. I don't wanna lose you. ช่วงเที่ยวฟินสนับสนุนโดยครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ครัวท่าเรือ กาญจนบุรีนะครับสาขานครชัยศรีนะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณเอเจ้าของร้านแสนสวยนะครับพบกับคุณเอครับสวัสดีครับคุณ สวัส เอ ดี ครั ค่ะ บคุณเอช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีค่ะเอนะคะเป็นเจ้าของร้านครัวท่าเรือกาญจนบุรีสาขานครชัยศรีค่ะ ครับขอชื่อจริงกับตัวจริงด้วยครับ ค่ะ ชื่อจริงวิภาดากตัญญูค่ะนามกุลดีจังเลยนะคุณกตัญญูด้วย ค่ะ ผมสงสัยนิดนึงนะครับครัวท่าเรือกาญจนบุรีนะครับผมเห็นมีหลายสาขามากเลย อันนี้เป็นเครือญาติหรือว่าใช่ค่ะครัวท่าเรือที่ทุกท่านทราบทุกสา ครั ขา บ เป็นเครือญาติกันหมดเลยค่ะ ว้าวอย่างนี้ก็จะแสดงว่ารสชาติอาหารไม่ผิดเพี้ยนแน่นอน ไม่ผิดเพี้ยนแน่นอน เพราะว่า ค่ มันเป็นของ เป็น ครอบครัว ใช่ ข้างใน ค่ะ นะครับก็ถ่ายทอดข้อมูลกันมา ใช่ เพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยถ้าเป็นพวกเฟรนไชส์มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงสูตร เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่นครชัยศรีหรือว่าสาขาต่างๆนี่รสชาติเหมือนกัน เห แน่ มือน นอน กันค่ะ รับรองนะครับ อันนี้มีกี่สาขาครับคุณเอ มี6 สาขาค่ะ ว้าวเป็นสาขาเลยนะ ค่ะใช่ มีสาขาอะไรบ้าง สาขาที่ 1 ก็คือครัวท่าเรือเมืองการนะคะ เมืองการ ตั้งอยู่ที่ท่าม่วงค่ะ มันเป็นต้นฉบับเลยใช่ไหม ต้นฉบับค่ะ อันนั้นคือเป็นอาจารย์เลยค่ะ อ๋อครับ แล้วก็ลองลงมาก็คือสาขา ครับ นครชัยศรี อืม แล้วถัดไปก็เป็นสาขาสารยาค่ะ ครับอ๋อ ติดกับ ใกล้ๆกันเลย ติดกับชัยนาทาวน์ค่ะ ครับ ค่ะ อ๋อ แล้วก็สาขา4ในเมืองตัวเมืองนครปฐมค่ะ ว้าว 5ก็คือบางบอนค่ะ ตรงข้ามกับโรงเรียนสารศาสตร์ อืม บางบอนค่ะ ครับ ค่ะ เรียก ห ว่า กก็คือทุ่งมังกรค่ะ ทุ่งมังกร ค่ะ ย่านนี้หมดเลยนะ ย่านนี้หมดเลยค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็สบายแล้วเพราะว่าบางทีเรานั่งคิดแบบเฮ้ยอาหารอร่อย แต่บอกว่าเฮ้ยจะสั่งยังไงจะเดินทางกันยังไงอะไรเงี้ยทางนี้มีทุกที่แล้วนะต้องเขตนครปฐมเลย ใช่ค่ะ แล้วอย่างมีพวกไรเดอร์อะไรมีไหมฮะ มีค่ะของเราร่วมรายการกับไลน์แมนนะคะ อ๋อไลน์แมน ค่ะ นะครับ สั่งได้ ไลน์แม ค่ะ นสั่งได้มีโปรโมชั่นตลอดนะ มีค่ะ ไม่ให้ มี คุย ส่วน เขา ล เอ ด ง มี นะ โค้ดค่ะ นะครับตอนนี้ที่ผมเคยเข้ามาเนี่ยกว่าจะได้คุยกับคุณเอนะครับเพราะว่าคุณเอรู้สึกกับแฟนทำครัวเองด้วยใช่ไหม ใช่ ฮะ ค่ะ ที่ร้านเอกับแฟนเป็นเชฟเองค่ะ ว้าว ทำเอ รับรง เลย ทุก นะ เมนูค่ะ รับรองนะครับว่าอร่อยแน่นอน เพราะเจ้าของร้านทำเองนะครับ ค่ะ เพราะว่าทำเต็มสุดฝีมืออยู่แล้ว ใช่ มือสองคนเองนะ 2 คนแล้วก็มี มี ลูกมือค่ะ ลูกมือช่วย ค่ะ แต่ลูกมือก็จะเป็นแบบตัว เรียบ ตามมาตรฐานนะ ใช่ค่ะ ตัวตาม ของ มาตร ทุก ฐาน อย่างตวงช่างตามมาตรฐานหม ตั ด ว เลย ช่างตามมาตรฐานไม่ต้องห่วง เพราะว่าเชฟนั่งคุมเองด้วย ค่ะ เพราะเดินเข้ามาในร้านเนี่ยเยอะมากเลยลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกชื่นใจแทนเลยนะฮะเพราะยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าเขาติดใจอะไรร้านนี้นะฮะพอมาดูแล้วแต่แรกนั่งคิดว่าติดใจเจ้าของร้านแสนสวยหรือเปล่าอันนั้นอาจจะมีส่วนนะ แต่ผมว่าเรื่องอาหารด้วยนะ เพราะว่าอาหารนี้ อาหารมากกว่า อาหารมากกว่าเนาะอาหารอร่อยจริงๆนะฮะแล้วร้านนี้ผมชอบหลายอย่างเลยนะที่เข้ามาคือแบบว่าดูแลเทคแคร์ลูกค้าอย่างดีมากเลยนะ มีตรงมีเขาเรียกอะไรนะให้วิวแชร์ขึ้นได้ด้วยใช่ไหมฮะ ค่ะใช่ เป็นตัวอย่างที่ดีเลย เป็นทางสำหรับวิวแชร์ ใช่ใช่น่ารักมากเลย เพราะว่าปกตินะบางทีแบบผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะอยากมาทานลูกหลานพามาเงี้ยมีรถวิวแชร์ก็ไม่สะดวกอันนี้มาทำให้เลยนะ สามารถมีรถวิวแชร์ก็เนี่ยลูกหลานก็พาอาม่าอาเจกพาพ่อคุณแม่พามาได้เลย แล้วก็น่ารักมากบริกรที่นี่ก็น่ารักทุกคนเลย คือแบบพอคนแก่อะไรเงี้ยฮะก็มาช่วยประยุงนะ ค่ะ คือแบบมาช่วยพยุงกันเองเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญอันนี้พูดแถมเลยบริกรร้านนี้สวยจริงนะ อันนี้นั่นคัดมาว่าฮะคัดมานะ ต้องมีสัมภาษณ์แล้วก็ขัดมานิดนึง คัดมานะ ค่ะ มารยาทดีนะครับ ดูแลเทคแคร์ลูกค้าดีมากอันนี้มาเข้าเรื่องก่อน อาหารเนี่ย ผมว่าเป็นซิกเนเจอร์ที่เยอะมากเลยเมื่อกี้ลองถาม
โต๊ะข้างๆอะไรแล้วเขาก็บอก ค่ะ อันนู้นอันนี้อันนั้นเต็มไปหมดเลยผมก็มองว่าถ้าเอามาทั้งหมดเนี่ยวันนี้ก็คงไม่พอรายการเราแน่นอนนะครับ อาจจะต้องไปต่อใน YouTube นะครับอันนี้ก็เอาเฉพาะตัวซิกเนเจอร์ที่ขาดไม่ได้เลยก็ยังเยอะขนาดนี้เลยนะฮะงั้นเดี๋ยวให้คุณเอช่วยแนะนำเป็นทีละอย่างนะครับคุณเอ ได้ ครับผม ค่ะ เริ่มจาก เริ่มจากจานนี้นะคะ ครับ เป็นทอดมันปลากายค่ะ ทอดมันปลากาย ทอดมันปลากายนี่เราใช้ปลากายแท้ ว้าว ๆเลยนะคะ นวดเองพริกแกงทำเอง นี่ พริกแกงนี่คือเป็นสูตร ครับ สูตรเด็ดของทางร้าน สู เล ตร ย สูตรทางร้านเลยนะครับ ใช่ค่ะ อันนี้เปิดเผยไม่ได้นะ ไม่เปิดเผยค่ะ ทำเองครับ ค่ะ ตำเองอะไรเองเนี่ย แล้วก็ คิดดูครับ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ ซึ่งมีแตงกวาแล้วก็ถั่วลิสงเราก็คั่วเองอีกค่ะ ว้าว ทุกขั้นตอนค่ะ อื้อหือนะครับ ค่ะ ลงมือทำเองทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นรสชาติไม่เปลี่ยนแน่นอนเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนแน่นอน แน่นอนครับผม ค่ะ เชิญตัวต่อไปครับ จานนี้ก็คือเป็นกบทอดค่ะ ว้าก ว บทอดนี่ของเราคัดไซส์นะคะ อืม 3 ตัวโลอะไร 3ตัวโล เนี่ยไม่เกินนี้ ไม่เกิน ค่ะ นี้กำลังน่ากิน ใช่ ถ้า ค่ะ ตัวใหญ่เนื้อมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่ถ้าเล็กก็จะไม่อร่อยต้องไซส์นี้เลยนะ ไซส์นี้เลยค่ะ คัดไซส์นะฮะ3ตัวโลนะครับแน่นอน ค่ะ ครับผมแล้วก็ ค่ะ สำหรับจานนี้เป็นผักหวานป่าค่ะ ผัด ผัก น้ำ ห มั วาน น หอ ป่าย ค่ะ เป็นไงเอ่ยผักหวานป่า ผักหวานป่ามันจะผัดออกมาแบบก็คือกรอบๆอะค่ะ กรอบ น้อยที่จะเอามาขาย เพราะว่า ใช่ มันกว่าจะเด็ดอีกอะไรอีกคือ แล้ว มันผ่านหลายขั้นตอน เหรอแล้วอยู่แถวไหนอะผักหวานป่าเราจะไปหา ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เมืองการค่ะ เมืองการ ใช่ค่ะ เขาก็จะส่งมาให้ค่ะ อ๋อต้องปักเมืองการเท่านั้นนะฮะคุณ ใช่ค่ะ ถ้าอยากกินผักหวานป่านะครับ มาที่นครชัยศรีได้นะครับโอเคครับแล้วก็ สำหรับจานนี้ก็เป็นสตอผัดกะปิกุ้งค่ะ อืมน่าทานมากครับ ค่ะ สีสันสดใสมากครับ จานนี้คือแบบ ครั ทุ บ กสั่งเกือบทุกโต๊ะค่ะ ทุกโต๊ะเลยใช่ไหมฮะ ค่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อยดีกว่า ค่ะ เดี๋ยวอืมอันนี้ถ้ามาที่ร้านนี้ต้องไอ้นี่เลยใช่ไหมฮะเมนูนี้เลยใช่ไหมฮะลองสักผมชอบทานสตออยู่แล้วด้วยเป็นไงคะ อร่อยมาก แล้วก็สำหรับจานนี้ก็คือแกงป่าไก่ไทยค่ะ อืม ซึ่งแกงป่าไก่ไทยเราอ่ะ คือจะเป็นไก่ที่เลาะกระดูกออกหมดเลย ทาน ว้าว ง่ายมากค่ะ อืม มันน้อย มัน ไม่มี น้อย มันแทบจะไม่มีมันเลย ใช่ ค่ะ ใช่ เพราะเป็น ดู ไก่ น่าทาน ไทยค่ะ เป็นไก่ไทย ค่ะ แล้วพริกแกงป่าของเรานี่ก็คือเป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน สูตรของทางร้านเลย ใช่ค่ะ และไก่เนี่ยฮะไก่เราก็จะไปคัดอยู่ ค่ะ ที่ ไก่ก็คือสั่งที่ตลาดคือเป็นไก่ที่คัดไซส์ อืม แล้วก็เฉพาะครัวท่าเรือ อืมเฉพาะ ค่ะแม่ค้าในตลาด ส่งที่ร้านเลย ใช่แม่ค้าในตลาดจะรู้ว่า จะ แบ รู้ บ ว่า ของ ต้องประมาณ เกรด นี้ ครัวท่าเรือ นี้ ประมาณไหน พรีเมียม ค่ะ ใช่ไหมฮะต้องเป็น ใช่ พรีเมียม ถ้าเป็นครัวท่าเรือเนี่ยไก่ต้องเป็นพรีเมียมสำหรับร้านนี้เท่านั้น ใช่ค่ะ บางอันอาจจะเอ้ยไปร้านโน้นกินอยากกินเมนูอย่างนี้ แต่ไม่ได้มาที่เสียใจนะฮะพรีเมียมมันอยู่นี่แล้ว ค่ะ โอเคครับแล้วก็ ส่วนจานนี้ก็เป็นปลาบึกผัดฉ่าค่ะ ปลาบึก ค่ะ อืม ปลาบึกนี่ก็คือแบบเป็นปลาแม่น้ำ ปลา มา แม่น้ำ แบบสดๆค่ะ อืม ต่อมาด้วยจานนี้ก็จะเป็นกวางผัดน้ำมันหอยค่ะ ฮะกวาง ใช่ค่ะ โอ้ ทางร้านเรามีเมนูกวางหลายอย่าง อืม มาก มีทั้งกวางผัดเผ็ด อืม กวางผัดกะเพรา อืม แกงป่าก็สามารถมาทำเป็นแกงป่ากวางได้เหมือนกัน แต่วันนี้ยกกวางผัดน้ำมันหอยขึ้นมาค่ะ ว้าว ซึ่งลูกค้าก็สั่งเยอะเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นซิกเนเจอร์ของร้าน ใช่ เลย ค่ะ ถ้าไม่ทานก็ถือว่ามาไม่ถึงใช่ไหม ใช่ ครับ ค่ะ กวางผัดน้ำมันหอยผมขออนุญา ค่ะ ตเพราะว่าหลายท่านจะกลัวเรื่องพวกเนื้อกวาง เพราะว่าเขาจะบอกว่าสาบใช่ไหม ค่ะ กินแบบว่ามีกลิ่นสาบมีอะไรแบบเนี้ยนะฮะอันนี้กวางเรามีแหล่งที่ซื้อ ใช่ ไหม ค่ะ เป็นกวางฟาร์มนะคะ เป็นกวางเลย ค่ะ อร่อยมากพลาดไม่ได้ครับเมนูนี้ท่านผู้ชมอร่อยมาก ไม่เหนียว แล้วคนที่ไม่เคยทานเนื้อกวางนะฮะปกติจะพวกเนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์เนี่ย ค่ะ มันจะ
มันจะหวานและฉ่ำลิ้นมากกว่ากินเนื้อหมูแล้วก็ความเหนียวไม่มีอ่ะแปลกมาก ค่ะ เพราะว่าผมทานหลายร้านเนี่ยจะเหนียวนะ ค่ะ ร้านนี้ฉ่ำนิ่มมาก แล้วก็ เปรียบเทียบนะเหมือนแบบกินเนื้อเกรดดีอ่ะเป็นเนื้อกวาง จ เนี่ย ริงๆ แล้วกวางเนี่ยเราใช้แต่สันในกวางนะคะเนื้อสันใน ว่าแล้ว เลยนุ่ม ว่าแล้วทำไมมันถึงนุ่ม ค่ะ แล้วโนไม่มีกลิ่นสาบเลยนะครับ ลืมไปเลย ถ้าคนไม่เคยทานเขาจะชอบพูดกันใช่ไหมฮะ ใช่ จะพูดไม่มีครับ อร่อยมาก โอเคครับ ส่วนจานนี้ก็เป็นชูชีปลาเนื้ออ่อนค่ะ ม อันนี้เป็นซิกเนเจอร์ของที่ร้าน ซึ่ง signature ใช้พริกแกงของที่ร้านทำเหมือนกันค่ะ รับประกันได้เลย ค่ะ รับประกันได้เลย เพราะว่าทำเอง ค่ะ นะครับ แล้วปลาเนื้ออ่อนจะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึง ไซส์ใหญ่ ซึ่งมาทำฉูฉี่เนื้อจะเยอะหน่อย น่าทานมาก ค่ะ นะครับ แล้วก็ต่อไปครับเยอะจริงๆเลย ส่วนจานนี้ก็เป็นหมูป่าผัดเผ็ดนะคะ ปลาผัดเผ็ด แล้วหมูป่าผัดเผ็ดนี่ก็คือคัดวัตถุดิบมาสำหรับครัวท่าเรือเหมือนกันค่ะ นั่นแหละ เป็น หั่นชิ้นบาง อืม ๆ ไม่เหนียว อืม หนังกรึบๆค่ะ นั่นแหละ เป็นคำตอบว่าทำไมคุณต้องมาครัวท่าเรือกาญจนบุรีสาขาหนองเจซีมีแต่ของดีๆที่แบบว่าเฉพาะที่นี่พรีเมียมสำหรับร้านนี้โดยเฉพาะนะครับ คุณเข้ามาคุณคือคนพิเศษครับผมเชิญต่อไปครับคุณเอครับ ส่วนจานนี้คือหมูแช่น้ำปลาทอดค่ะ ซึ่งสั่งเกือบทุกโต๊ะค่ะ โต๊ะไหนที่คือเด็กก็ทานได้ เมนูนี้เด็กเลยนะ ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่ก็ชอบอย่างเงี้ยค่ะ นุ่มค่ะ ม อันนี้อยากให้ลองเหมือนกัน ครับ ค่ะ ถ้าพูดแล้วอยากให้ลองให้ผมไม่ได้เลยแหละต้องสักหน่อยแล้ว ค่ะ ทานกับซอสพริกก็อร่อย ทานเปล่าๆก็อร่อย ทาน ค่ะ กับเปล่าๆก็อร่อย ค่ะโทษนะคะ เดี๋ยวต้องเป็นต้อมหน่อยนะครับครับอย่าอิจฉานะครับ ไม่ต้องอิจฉาเลยคุณแค่มาที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวตามที่อยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะมีบอกเอาไว้นะครับน่าทานเดี๋ยวผมทานแบบไม่มีน้ำจิ้มนะฮะจะได้ดูรสชาติอร่อยมากตายแล้ว อร่อยมากไม่ต้องมีน้ำจิ้มได้เลยอร่อยมาก เด็กน่าจะชอบมาก เด็กชอบค่ะ อืม ต่อไปก็เป็นต้มยำปลาคังนะคะ อืม ต้มยำปลาคังนี่คือปลาคังของเราสดใหม่ อืม ทุกวันว่ายน้ อืม ำค่ะ เป็นปลาว่ายน้ำ เป็นปลาว่ายน้ำนะครับ ใช่ค่ะ ปลาว่ายน้ำคืออะไรคุณเอบอก เป็น ท่ ปลา ผู้ชม เป็นค่ะ อ่าเป็นศัพท์นะครับว่า ค่ะ ปลาว่ายน้ำนะครับ ค่ะ ร้านอาหารมันจะรู้ ค่ะ กัน ปลาเป็น ว่าเป็นนะครับ ค่ะ แล้วมันทำมันก็จะเลยสดใหม่ สด ไม่ใช่ฟรีดนะ ไม่ฟิตค่ะ เพราะว่าถ้าฟรีดแล้วเนื้อมันกระด้างไม่อร่อยใช่ ใช่ ไหม ค่ะ รับรองครับคุณเอรับรองแล้วนะครับอันนี้หม้อเท่าไหร่เอ่ย หม้อละ200ค่ะ ว้ายเยอะมากเลยคุณเอ ค่ะ ตายแล้ว200ได้กำไรไหม ก็ นิดหน่อยนะ นิดหน่อยค่ะ เอาให้ใจ ให้ใจ ให้ ลูก ใจลูกค้า ค้าค่ะ 200 บาทคุณ ถ้าคุณไม่มาผมไม่รู้จะพูดยังไง โอ้เยอะมากครับผม ต่อไปครับพี่เอ ค่ะ ครับ ตัวนี้เป็นพระเอกของที่ร้านเหมือนกัน ว้าว ปลาเขาทอดน้ำปลาค่ะ อืม ซึ่งเป็นปลาแม่น้ำที่หายากแล้ว ใช่ แต่เราก็ หายาก ยังมีขายอยู่ เราก็สรรหาเพื่อลูกค้า ใช่ ค่ะ เขาบอกว่าหายากมากเดี๋ยวนี้ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องไป หายากแล้วก็ราคาก็แบบ ราคาค่อนข้างสูง ใช่ค่ะ อันนี้ต้องไปแถวไหนครับเดี๋ยวนี้ปลาตัวเนี้ย อ่า ปลา เป็นบางไม่ค่ะ อ่าฮะ บางทีก็มีเมืองการมา แต่ซึ่งตอนเนี้ยคือหายาก หายาก ก็เลยต้องเป็นแบบนครสวรรค์ อ๋อเดี๋ยวนี้ก็อยู่แถวนครสวรรค์ ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หาทานยากมากนะ ใช่ค่ะ ก็มาตรงนี้ก็มีให้ทาน ค่ะ ของหายาก มีให้ทานตลอด แล้วเยอะมากด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอถามนิด ค่ะ ราคาเท่าไหร่ จานนี้300 บาทค่ะ ไม่แพงครับท่านผู้ชมผมบอกแล้วบอกว่ามาแล้วก็อาหารอร่อยน่าทานแล้วราคากันเองนะครับ ราคาแบบราคาดีงามมากเลย รสชาตินี่สุดยอดอยู่แล้วแล้วราคาดีงามครับอย่าพลาดนะครับ แล้วก็คุณเอนี่อะไรเอ่ย ส่วนจานนี้เป็นกุ้งนางทอดกรอบค่ะ
ว้าว ค่ะ ซึ่งเราคัดไซส์กุ้ง คัดไซส์หมือ เป็นกุ้งตัวเล็กทอด อืม กรอบทานได้ทั้งตัวค่ะ อืม คือกุ้งนี้มีเปลือกนะคะ แต่ว่าทานได้หมดเลย เปลือกมันจะกรอบๆหมดเลย ว้าว ค่ะ ทานพร้อมเปลือกได้นะครับ ค่ะ ก็เป็นเมนูเด็ดของร้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช่ ผมอยากทราบว่าร้านอยู่ตรงไหนครับลองบอกท่านผู้ชมหน่อยคุณเอเดินทางมา ร้านเราอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ถ้าออกจากนครถมมาประมาณ 8 กิโลค่ะ อืม ก่อนถึงแยกท่านา 5 กิโล ร้านจะติดอยู่กับปั๊มบางจากปั๊มแรกเลยที่ออกจากนครถม อืม ค่ะ ออกจากฝั่งนครถมก็ต้องยูกลับมาใช่ไหม ไม่ค่ะ ถ้าอันเนี้ยคือฝั่งนคร อ๋ ถ อ ม ฝั่ง ที่จะเข้าน ครถม กรุงเทพ อ๋อแต่ร้านเราถึงก่อนปั๊ม ใช่ค่ะ อ๋อแต่มันก็จะมองเห็นเพราะมัน เห็น ใกล้กัน ใช่ค่ะ ให้สังเกตปั๊มบางจากไว้เล ปั๊ม ย ปุ๊บพอเห็นเก็บปั๊มตีไฟเลย ใช่ค่ะ สามารถจอดรถที่ปั๊มได้ ว้าว ค่ะ เพราะว่าตรงนี้ลูกค้าเยอะนะ ใช่ จริง ค่ะ ๆที่จอดรถที่ร้านก็เยอะนะฮะ ใช่ค่ะแต่เต็ม แต่เต็ม ค่ะ ต้องพูดจริงๆเยอะจริงๆลูกค้าเยอะจริงเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะฮะอันนี้ที่อาจจะเสียงเงียบๆเนี่ยนิดนึงคือแบบว่าลูกค้าเกรงใจนะครับ จริงๆนี่โอ้โหเขาจริงๆเขาบอกว่าขอเวลาเขานิดนึงนะเขาว่าเขาน่ารักไม่งั้นเสียงจะดังหน่อยนะครับลูกค้าเยอะมากนะครับผมแล้วทางเส้นทางที่บอกนะครับเส้นทางเดินทางเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีแบบตรงนี้ให้นะครับดูแลแล้วก็ถ้าจะสอบถามเรื่องการจองโต๊ะนะครับ คือมาเนี่ยได้ทานแน่เลยแต่ลูกค้าเยอะบางทีแบบ แล้วก็อาหารมันสดก็คือเราแบบอยากมาถึงแล้วทานเลย เพราะว่าต้องเข้าใจนะฮะอาหารสดมันก็ต้องใช้เวลาในการ ใช่ ทำ ค่ะ มันไม่ใช่ฟรีซนะฮะ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากหิวมากๆควรจะโทรมาก่อน ใช่ค่ะ โทรมาก่อนนะครับ โทรมาก่อน คุณเอบอกเบอร์นิดนึงครับ 082-718-3400 ค่ะ โทรมาสั่งไว้ก่อนได้ แต่ว่าเราเตรียมวัตถุดิบไว้ แต่เรายังไม่ลงมือทำลูกค้ามานั่ง เราถึงจะ ใช่ ปรุงอาหาร ใช่ครับ อาหารร้อนๆเลย ร้อนๆจะอร่อยเลยครับ คือมันต้องกินทานอย่างเงี้ยนะร้อนๆมันจะอร่อยเดี๋ยวคุณเอขอเบอร์อีกทีนึงเผื่อลูกค้า ได้ค่ะ 082-718-3400 ค่ะ ครับแล้วก็เพจทางร้านด้วยครับเพจ ค่ะ ชื่อร้าน เพ ค จ รับ ชื่อร้านค่ะ ครัวท่าเรือเมืองการสาขานครชัยศรีค่ะ ตามชื่อร้านเลยนะ ใช่ค่ะ มีแอดมินดูแลอย่างดีเลยนะ มีค่ะ มีแอดมินน่ารักคอยตอบคำถามนะครับ อย่างมีโปรโมชั่นอะไรเงี้ยก็เข้าลองมาสอบถามกับแอดมินแล้วก็ดูที่เพจนะครับ ได้ค่ะ ติดตามเพจได้เลย ติดตามเพจได้เลย ร้านนี้แบบขึ้นชื่อนะครับ มีชื่อจริงๆครับ แล้วก็ดาวนี่ขึ้น 5.0 เลยนะมาถึงตอนนี้แล้วก็ผมกับคุณเอนะครับ ก็จะลาท่านผู้ชมแล้ว แต่ก่อนลาเนี่ยเนครับ คุณเอมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนๆทางรายการบ้างครับ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการ เที่ยวฟินกินทั่วไทยครับ เที่ยวฟินกินทั่วไทยนะคะทางร้านมีส่วนลดให้ 10% ค่ะ สามารถโทรมาจองส่วนลดก่อนได้นะคะ เยี่ยมเลยครับ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่จะได้ทานอาหารอร่อยๆนะครับ ถ้าโทรมาบอกทางแอดมินใช่ไหมครับ ใช่ ทางร้านบอกว่ามาจากรายการ ค่ะ ลดให้เลย 10% ค่ะ 10%ครับ แล้วคุณเอครับ ขอถามลึกนิดนึงคือว่าจำนวนจำกัดไหมครับ ไม่จำกัดค่ะ ใจถึงมากครับ ไม่จำกัดนะครับ รีบโทรเลยครับ ถ้ามาจากรายการเที่ยวฟินกินทั่วไทยนะครับ บอกกับคุณเอหรือคนที่รับใครก็ได้ใช่ไหม ค่ะ บอกกับแอดมินได้เลยค่ะโทรหรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ว้าวลด 10% เลยครับ อย่าพลาดนะครับ พลาดไม่ได้เลย ต้องรีบแล้วล่ะ งั้นสำหรับวันนี้ผมกับคุณเอนะครับ ก็ต้องลาท่านผู้ชมก่อนนะครับ อย่าลืมมานะครับ ถ้าอยากทานอาหารอร่อย บรรยากาศดีนะครับ บริการดีนะครับ ที่นครชัยศรีนี่ต้องนึกถึงร้านครัวท่าเรือกาญจนบุรีสาขานครชัยศรีนะครับ ร้านนี้ห้ามพลาดครับ ถ้ามานครชัยศรีแล้วไม่ทานนี้ถือว่ามาไม่ถึงนครชัยศรีนะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณเอต้องสวัสดีครับ ลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ You think that you know me oh so well. You're busy, you build
ผมทนายคิวครับ สวัสดีครับผมทนายโก้ครับ แล้ววันนี้เราจะมาพบกันในรายการ เป็นเรื่องวันนี้ผมอยากคุยเรื่องรถครับพอดีว่ามันมีน้องคนหนึงมาปรึกษาผมน้องคนเนี้ยนำรถของเขาเนี่ยไปจำนำแต่ไฟแนนซ์แจ้งว่าเขามีความผิด ถ้าเป็นเรื่องของเขาเองเนี่ยมันก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะครับก็สามารถขายสามารถจำนำได้เป็นเรื่องปกติ ใช่ครับผมก็ยังงงๆเนี่ยครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเรียกเขามาถามข้อเท็จจริงดีกว่าว่าเป็นอย่างไรขอเชิญพบกับน้องซื่อตรงสุจริตครับผม ผมชื่อตรงกำลังสุจริตครับ หน้าตาสุจริตจริงๆครับผม มีเรื่องอะไรจะมาปรึกษา ผมมารถของผมไปจำนำผมผิดด้วยเหรอครับ น้องเขารถของน้องเขาไปจำนำเนี่ยมันไม่น่าผิดนะครับ ต้องรายละเอียดลึกๆว่ามันเป็นยังไงครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า ฮัลโหล ครับ ไอ้ซื่อตรงป่ะเนี่ย ครับคือตรงเองครับ เงินค่าบอลกูที่มึงติดอยู่เนี่ย เมื่อไหร่มึงจะมาจ่ายวะ มันเยอะแล้วนะเว้ย ครับ กูให้เวลามึง20 นาที ถ้ามึงไม่เอาเงินมาจ่ายค่าบอลกับกูนะ มึงเจอกูแน่ ครับเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย แค่20 นาที รถก็ยังผ่อนไม่หมดเลยเฮ้ยเอาวะจำนำก็ได้วะ อย่างน้อยคงได้5-6 หมื่นแล้ววะ รถมันก็สภาพดีหรอกนะครับ เฮีย แต่กูให้ได้แค่50,000ว่ะ โอ้เฮียให้เยอะกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ 50,000นี่เยอะแล้วนะเว้ยดีทุกอย่างอ่ะรถมึงไม่มีสมุด มีได้ไงเฮียเนี่ยรถผมชื่อผม มึงเอารถบ่อนมาวางแบบเนี่ย ไม่ใช่เฮียเนี่ยรถผมเอง กูไม่รู้อ่ะกูให้ได้แค่50,000เอาก็เอาไม่เอามึงไปวางที่อื่น 50,000ก็50,000โหให้หน่อยไม่ได้เฮีย อ่ะกูเพิ่มให้กันแล้วกัน เพิ่มไม่เท่าไหร่เฮีย เอาไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านได้แค่นี้เว้ย 12 บาท ซื้อมาม่ายังไม่ได้เลย มึงก็จะกินให้มันเยอะนะสิอ้วนยันไม่หายอยู่แล้ว เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ที่ผมฟังเนี่ยรถยังผ่อนชำระอยู่เลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ รถที่ยังผ่อนชำระอยู่เนี่ยเรายังไม่ได้กรรมสิทธิ์ในตัวรถนะครับเราได้แค่สิทธิครอบครองตัวรถเฉยๆ แล้วอย่างนี้ใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับก็รถผมใช้อยู่ทุกวัน แม้ว่าคุณจะใช้รถอยู่ทุกวันเนี่ยแต่กรรมสิทธิ์ที่แท้จริงเนี่ยเป็นของไฟแนนซ์อยู่นะครับตราบใดที่คุณยังผ่อนรถไม่หมดนะครับดังนั้นเนี่ยการที่คุณยังผ่อนรถไม่หมดแล้วคุณเอารถไปจำนำมันจะกลายเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับ เอ้าอย่างนี้คนที่รับจำนำก็ผิดสิครับ คนที่รับจำนำอะก็มีความผิดนะครับ อ้าวเรื่องอะไรกันเนี่ยแล้วคุณทนายเรียกผมมาทำไมเนี่ยกำลังกินข้าวอยู่เนี่ยนี่อะไรครับ คุณผิดที่คุณไปรับจำนำรถยนต์ไงครับรถยนต์ที่คุณรับจำนำไว้เนี่ยมันยังติดไฟแนนซ์อยู่คุณไม่สามารถรับจำนำได้เพราะว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่ครับ แล้วผมผิดอะไรเหรอครับ คุณรับจำนำรถเอาไว้เนี่ยโดยที่เจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่ได้จำนำเองเนี่ยจึงมีความผิดฐานรับซื้อของโจรนะครับ โทษผมติดคุกเปล่าเนี่ย เรื่องของโจรมีโทษจำคุกนะครับ เร็วคดีเก่าผมยังไม่เคลียร์เลยนะเนี่ย ผ่อนรถไว้เนี่ยนะครับแล้วยังชำระค่ารถไม่หมดรถยังติดไฟแนนซ์อยู่ แล้วเราเอารถคันเนี้ยไปจำนำเนี่ยเราจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับผม นอกจากนี้คนที่รับจำนำรถนะครับ ก็ยังมีความผิดฐานรับของโจรด้วยนะครับ อย่าทำให้เรื่องมันต้องเรื่อง ก็จบไปแล้วกับความรู้ของคดีนี้นะคะเราได้รับความรู้มากๆเลย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบถ้าอยากให้กำลังใจพวกเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Hashtag Video ตรงนี้เลยนะครับ I don't know about you. I've been way too in my head.